สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมรถดำซิ่งดินด่วนนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาติดตามภารกิจวิ่งดินของ6 ล้อดำกรีนครับนี่กำลังถอยออกจากโรงรถครับถอยรถก็งึงๆงักๆครับงึงๆงักๆคือมันเป็นจังสี่ว่าไปกันเลยครับนี่เฮ้ยมึงอยากไปด้วยหรือไงฮะกูอยากไปด้วยอ่ะพากูไปหน่อยนี่ผ่านบ้านนายฮีครับนี่มันเอารถมาจอดไว้นี่แหละครับดีนะที่มันจอดอยู่ในร่มครับไปต่อครับไปต่อดูครับดำกรีนพามาทางไหนไม่รู้ครับโอ้โหทางคิรีเท้ดำกรีนไหนกบเลยครับขับมอเตอร์ไซค์ตามครับตอนนี้ฮะอ้าวจอดทำไมอ่ะไรอ๋อตามกรีนให้ขับนำครับเพราะว่าขับตามหลังมันไงกุ๊บครับฝุ่นตลบอบอวนครับนี่เขาจะขึ้นคอนกรีตแล้วนะครับอุ้ยรถมอเตอร์ไซค์ครับโอเคครับขึ้นทางลาดยางแล้วครับตอนนี้ไปกันเลยครับเฮ้ยหลบกูดีครับที่มันหลบไปเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นไปกาดเชิงนะครับเพื่อนๆโอ้มีทีมงานวิ่งอยู่ตรงนี้ทีมหนึ่งนะครับนี่ทีมงานธนบุรีครับนี่ครับนี่บ่อนี้ครับเดี๋ยวจะพามาดูครับตอนนี้ดำกรีนเปิดไฟเลี้ยวแล้วครับอ๋อเส้นนี้จะไปเส้นคาสิโนครับอ้าวไปทางไหนเนี่ยโอ้ยซอยนี้นี่เองไงกรุ๊ปอีกแล้วนี่ครับถึงแล้วครับไปทางนี้ป่ะโอเคครับโอ้ยขุดยังเนี่ยในที่สุดผมก็มาถึงแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหมันร้อนเหลือเกินครับอากาศร้อนนี่ครับตรงมุงจะขึ้นบ่อไวหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ6 ล้อดำกรีนของเรามาดูบ่อก่อนไหมจะขึ้นไหวหรือเปล่าลงมาดูก่อนรถไม่แรงอยู่ยากครับนี่ดำกรีนของเราลงมาแล้วครับดูทางหน่อยงั้นบ่อไซส์หนึ่งเลยดิลูกรังเด็กเดี๋ยวก็หมดแล้วนี่ลูกรังเด็กนี่ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ PC 130 รุ่น 8นะครับโคมัตสึโอ้โหดินสวยงามครับขุดสระเล็กนิดเดียวเองอันนี้เป็นบ่อเก่าครับขุดลอกเพิ่มนะครับมาครับดำกรีนลงมาเลยครับไม่รู้วิ่งกี่คันครับวันนี้ระวังสีถลอกนะครับสีแมคโครนะไปโอ้ไวมากครับ PC 130ฝาท้ายไม่งับอีกแล้วฝาท้าย
าท้ายเกชอบมีปัญหาครับพอเนี่ย ตาบอป่ะ อาราบอลไปครูอ่ะตัวพี่ต้องไปซ่อมแล้วเนี่ยไม่ชนะจะยกหรอกสงสัยมันฝืดครับนี่ทุบเลยนี่ทุบปุ๊บอาปั๊บเลยครับ ว่างเงาให้หน่อยดิ อ้าวมันอาแล้ว ด้านให้หน่อย เอาโอ้ยมันฝืดมากเลยครับโอ้ยไม่ต้องเอาค้อนมาทุบดิ ได้ เอาค้อนมาทุบอีกมันงับน้อยเนี่ยทุบฝาท้ายให้มันลงนี้เร็วๆเขามารอ2 คันแล้วเนี่ยดูครับมาเสียเวลาเขาจริงๆเลยครับดำกรีนนั่นละนี่แหละงับของแท้ครับใครขับรถไถวะอยู่กับทีมงานบุญรอดครับใช่บุญรอดเบเวอรี่นะครับ บรรยากาศดีมากครับแถวนี้ครับอันนี้ขุดสระทำการเกษตรนะครับโอ้ลูกรังสวยมากเลย เฮ้ยมาเถอะ ฮะเต้ยเหรออ๋อเสียเต้ยขับครับเสียเต้ยมี6 ล้ออยู่คันหนึ่งครับไปโอ้โหออกตัวเต็มสูบครับนี่ไปเทที่ไหนว่ารู้ยังกันนะทีมงานนี้มีแต่ร็อกกี้ครับโอ้ยังไงครับใส่ไปแล้ว1 ตักครับ2 ตักครับนี่ครับดูบรรยากาศแถวนี้ครับนี่มีกระท่อมมีห้องน้ำโอ้โหน่าอยู่มากครับดูครับอะไรครับใส่ประมาณ5 ตักวิ่งเทใกล้ๆครับไม่ไกลมาแล้วครับรถเสียเต้ยนี่ครับคงจะคุ้นตากันดีครับคันนี้ลำกินของเราก็ยังไม่ไปนะครับไถ
ถ่ายคลิปอยู่ครับเพื่อนๆอยู่กับ6 ล้อดำกรีนนะครับผมนี่อยากได้บ้านอยู่แบบนี้เหลือเกินนะครับแต่ยังไม่มีนะครับนี่ครับคิวต่อไปก็เสียเต้ยครับเจ้าของก็ขับแมคโครอยู่ครับอันนี้จ้างลูกน้องขับว่าไงเพื่อนๆนั่งอยู่2 ตัวนั่นนะโอ้ไวมากครับคันนี้เคยโดนฟ้าผ่ามาแล้วรอบหนึ่งครับทำงานตอนฝนตกครับแล้วก็เปิด GPS ไว้ประมาณนี้ครับโดนฟ้าผ่าเลยครับหมดไปเยอะเลยครับไปเดี๋ยวดำกรีนของเราก็จะตามรถเสียเต้ยไปนะครับเพราะว่าไม่รู้ที่เทครับต้องตามไปโอ้คันนี้ครับมูลี่มาแต่ไกลเลยครับเห็นไหมเห็นมูลี่เลยติ้งตุ้งติ้งตุ้งกันนะไม่ไปครับเปลี่ยนใจครับผมจะตามคันนี้ครับลุงมงบอกโอ้เมาก๋วยเตี๋ยวครับนี่ครับเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ดีครับเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ครับมันก็คือกันแล้วแต่ใส่5 ตักไปสตุ้งไปด้วยโดนวันนี้ใครคนนึงละใครคนนึงแหละต้องโดน เดี๋ยวเราจะนั่งรถตุ้งมุงไปครับ6 ล้อดำกรีนไปกันเลยครับเทไกลไหมแต่ตุงเทไกลไหมไปประมาณจากนี้ไปประมาณ3 กิโลอ่ะเทที่ไหนสาย8 ใต้สาย8 ใต้ไกลดิไกลหรอสาย8 ใต้นู่นน่ะไกลหรอพี่น้องขับรถนิ่มๆหน่อยดิทางเขาก็สวยดิดูครับรถเลยทางมันเป็นอย่างนี้เนาะทำไงมีเนาะความนิ่มนวลเลยครับโอ้โหวันนี้ได้นั่งรถ6 ล้อดำกรีนครับรถใหม่ของเราครับเยียบเลยครับรถใหม่อ้าวก็สีใหม่เนาะสีใหม่รถเก่าเนี่ยนี่โอ้เราจะขึ้นลาดยางใหญ่ใช่ไหมใช่วันนี้วิ่งผ่านสนามกีฬาใช่ไหมใช่เราจะผ่านนี่ครับเราก็จะขึ้นถนนดำครับตรงนี้สาย6ป่ะสาย6เลยนะครับสาย6 กลางเขาเรียกสาย6 กลางนี่ตรงนี้ก็จะมีกีฬาจัดกีฬาอยู่ครับ
ตุงดันกันหน้าหน่อยสิ เซ็งเลยไหม เฮ้ยแซงเลย โอ้ได้จัดไป เฮ้ยโอ้ยอย่าไปแซงเขาเรารู้ที่เทไหมเนี่ย เซ็งไม่ได้ครับขอโทษทีเราไม่ เฮ้ รู้ ย ที่ สระนี้นี่แมคโครหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว อยากมันดันมาครับ นี่นี่ วิ่งไกลพอสมควรครับเพื่อน มัน ๆขาเดียวนี่3 โลไหม3 โล 4 โลนั่นน่ะ นี่ครับเลี้ยวตรงนี้เลยครับเลี้ยวขวาร ถเสียดทูนครับข้างหน้าครับ เลี้ยวขวาเลยครับตามเข้าไปที่ตรงไหนวะ อันนี้ใครนี่เพื่อนพี่เปล่าเนี่ย ใช่ เจอรถสวยไม่ได้นะนี่สาย8ใต้ครับอ๋อถึงแล้วทีเทใกล้ๆครับ ลงไปแต่ไกลเอาลงไปไทยไป นี่นะครับทีเทของเราโอ้ดินสวยมากเป็นดินลูกรังนะครับอ๋อลั่นๆหน่อยครับโอ้เฮ้ยลั่นๆหน่อยเนี่ยโอ้อยากฟังลั่นๆเด้เดี๋ยวไปดูไฟท้ายหน่อยดิคันนี้นี่รู้สึกไปทำไฟท้ายมาใหม่ครับนี่ครับ4 ดวงเลยครับโอ้โหสวยครับ4 ดวงเลยมันจะสวยดีนะครับมาครับดำกรีนครับถอยก็งึงๆง่าๆอีกแล้วครับ เอาคันนี้เราเห็นสีใหม่ตัว แมนไฟท้ายคันนี้ก็ไม่คือกันแต่3 ดวงครับ สีเลย โอ้ยนี่ถ้าใส่ยักษ์4 ดวงนี่สวยเลยครับดำกรีนของเรากี่เที่ยวฮะกี่เที่ยวนะ 48 เที่ยวมองนี่นะอู้ เที่ยวยัดเที่ยวเขาเจ้า48 ตะตุงรวยครับงานนี้ตีไฟท้ายหน่อยเอ้ยตีฝาท้ายไม่ใช่ไฟท้ายไม่งับอีกแล้วพี่มันฝืดนะเนี่ยดูวางอู้มันฝืดจริงๆครับรถแกเนี่ย ของใหม่มันฝืดเด้ สี อัดจาระบีหน่อยรถอ่ะวู้ขับรถไม่เคยอัดจาระบีครับนี่นะครับตอนนี้ผมอยู่นี่นะครับเส้นไปโรงเรียนนิคมสายโทร8นะครับสายโทร8ใต้นะครับก็จะไปทางนู้นครับโทร8ใต้ครับมาแล้วครับร็อกกี้คันแรงเอ้ามาเทนี่กี่คันวะเนี่ยสงสัยเขาจะแยกกันเทครับน่าจะมาเทแค่2 คันครับโบกแน่นี่เดินหน้าไหมเออผมนั่งอยู่บนรถไถครับตอนนี้โอ้ดำกรีนตามมาติดครับเอามาเท2 คันเองนี่ ถ้าว่า
เอ้ยรถมัน5 คันนะเขาแยกกันเทได้นี่ คุณพยายามทีมงานอ่ะครับ เขาไปล็อกงานไว้เด็เดี๋ยวจบคลิปกับดัมกรีนครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูฝาท้ายเขาจะงับอีกไหมจะเป็นนายหนานี่ ผมเป็นเจ้าของบ้าน อ๋อเจ้าของบ้านนะ โอ้คนมีตังค์เนาะคนรวยเด้เนี่ยเออ ได้ไหม ฝาท้ายอ่ะ อ๋อเดี๋ยวก็ โอ้ไปเดี๋ยวไปด้วยฝาท้ายเก๊ฝืดครับเก๊น่าจะไปทำนะไม่ชนะจะลงมาตอกหรอกไปด้วยเด้อ มาถ่ายมาเนี่ย ไปนำโอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้ครับฝากติดตามช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับแล้วก็ดำกรีนด้วยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ